เรื่องของผู้ติดเชื้อในประเทศไทยนะครับวันนี้นายแพทย์ธนรักษ์ผลิพันธ์นะครับรองอธิบดีกรมควบคุมโรคก็ได้ออกมาแถลงข่าวยืนยันนะครับว่าตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาเพิ่มเติมขึ้นนะครับทำให้ตอนนี้ยอดผู้ป่วยสะสมยังคงอยู่ที่ 14 ราย 14 รายนี้รักษาหายกลับบ้านแล้วนะครับ 5 ราย ส่วนที่เหลือเนี่ยยังอยู่ที่ห้องแยกโรคของสถาบันบำราศนราดูรและโรงพยาบาลราชวิถีทั้งหมดนะครับแล้วก็ยืนยันว่าทั้ง 9 รายที่อยู่ที่ 2 โรงพยาบาลเนี่ยอาการกำลังดีขึ้นตามลำดับกรมควบคุมโรคยังคงยืนยันด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่พบการติดเชื้อในประเทศไทยความหมายคืออะไรคุณผู้ชมคือทั้ง 14 คนเนี่ยจะเป็นคนที่เคยเดินทางไปประเทศจีนหรือว่าเป็นคนจีนที่มาจากอู่ฮั่นโดยตรงทั้งสิ้นนะครับแต่ว่ายังไม่มีการเผยแพร่ยังไม่มีการติดเชื้อจากประเทศไทยซึ่งอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่วันนี้เนี่ยทางรองอธิบดีกรมควบคุมโรคแถลงเนี่ยก็คือว่าคนก็ตั้งคำถามว่า14 คนดูเหมือนไม่เยอะก็จริงแต่ว่าพอไปเปรียบเทียบแล้วเนี่ยโอ้โหมันเยอะที่สุดถ้าไม่นับประเทศจีนเลยนะซึ่งวันนี้เนี่ยทางกรมควบคุมโรคเนี่ยก็ได้ชี้แจงนะครับว่าสาเหตุหลักที่ผู้ป่วยเข้าเกณฑ์เฝ้าระวังโรคเพิ่มขึ้นเนี่ยมันสะท้อนถึงประสิทธิภาพในการเฝ้าระวังคัดกรองเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานได้ดีตรวจเจอโรคดีนะครับแสดงว่าทำงานได้ครบถ้วนแล้วก็ช่วยให้การควบคุมนั้นทำได้ดีขึ้นนะครับอีกหนึ่งคำถามที่วันนี้คนแล้วก็สื่อมวลชนเนี่ยได้ไปถามก็คือว่ามันถึงเวลาจะต้องปิดประเทศแล้วหรือยังข้อนี้เนี่ยคุณหมอธนรักษ์บอกนะครับว่ามันไม่น่าจะถึงขั้นปิดประเทศเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะชั่งน้ำหนักอย่างไรเวลาที่เราจัดการเนี่ยต้องชั่งน้ำหนักระหว่างประโยชน์ที่เราได้รับกับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นแล้วก็วิธีการที่เราสามารถลดผลกระทบจากมันได้อีกหนึ่งอย่างก็คือว่าคุณหมอธนรักษ์ยืนยันนะครับว่าองค์การอนามัยโลกก็พูดเสมอว่าการจำกัดการค้าการเดินทางเนี่ยก็ไม่ใช่วิธีที่องค์การอนามัยโลกแนะนำนะครับในการควบคุมโรคต่างๆประเด็นสุดท้ายที่วันนี้เขามาชี้แจงกันคือเรื่องของข่าวปลอมครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยก็ชี้แจงเพิ่มนะครับว่าระยะหลังเนี่ยมีการทำข่าวปลอมกันมากมีคนติดที่จังหวัดโน้นจังหวัดนี้แล้วก็มีคนตายสร้างความตื่นตระหนกให้กับสังคมกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะประสานกับกระทรวงดิจิทัลในการตรวจสอบและดำเนินการตามกฎหมายเบื้องต้นตอนนี้มีระบุมาด้วยนะครับว่ามีคนกระทำผิดแล้วทั้งหมด7 รายจะดำเนินการให้ถึงที่สุดกับคนที่สร้างความเสียหายเพื่อให้เป็นแบบอย่างให้เห็นชัดนะครับว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับสังคมอันนี้ก็เป็นคำแถลงจากรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับในเวลาเดียวกันช่วงบ่ายวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมด้วยคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณอนุทินเนี่ยนอกจากตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วก็ยังอยู่ในฐานะประธานคณะอำนวยการเตรียมความพร้อมป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคติดต่ออุบัติใหม่แห่งชาตินะครับทั้งสองท่านรวมทั้งคุณศักดิ์สยามอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะครับเดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับไปให้กำลังใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายแล้วก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลดำเนินการเรื่องของมาตรการเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสดังกล่าวอย่างเข้มข้นทุกด้านเท่าที่ดูเนี่ยตอนนี้มาตรการรอบคอบดีเป็นไปตามหลักสากลแล้วก็ย้ำให้กรมแพทย์ทหารบกเข้ามาช่วยด้วยแล้วก็บอกนะครับว่าไม่ได้คุมแค่มาจากอู่ฮั่นนะครับแต่ว่าคุมทั้งหมดที่มาจากประเทศจีนเดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนคำแถลงของนายกกันครับนายกครับเห็นสำนักข่าวต่างประเทศเขาก็รายงานว่าหลายประเทศก็ส่งเครื่องบินไปแล้วก็ได้ยังไงเล่าก็กำลังทำอยู่ที่ไงเขาจัดคิวสล็อตของเขาไงครับไม่ใช่ใครจะไปก็ไปได้ทันทีก็ปิดเมืองอยู่ไม่ใช่หรือสนามบินเขาลงไม่ได้เลยไม่ใช่หรือใช่ไหมเล่ามันต้องขอบ้านเป็นเรื่องเป็นประเทศไปใช่ไหมเล่าของเรามี65 คนนั่นเด็กอ่ะใช่ไหมก็เราก็พร้อมที่จะรับใครอยากจะกลับก็กลับจากโดยเฉพาะอู่ฮั่นก่อนนะแล้วกลับมาคือตอนนี้เราพร้อมเครื่องพาณิชย์ค่ะสถานเขาไม่ไปไม่มีใครให้หรอกเราเตรียมไว้เผื่อถ้ามันร้ายแรงอันนี้คือไปก็ไม่อยากให้แตกตื่นเมื่อกี้ผมก็คุยกันท่านผมพูดจีนเข้าภาษาให้เรามาโดยตลอดนะไม่คุยโดยตรงเขาบอกเดี๋ยวจะตามเรื่องนี้ให้ว่าจากที่ทางทุกทำเรื่องไปแล้วเนี่ยทางโน้นจะดำเนินการใครต่อไปไม่ใช่ไปเมื่อไหร่สล็อตเมื่อไหร่ที่จะไปเลยนะนี่นะครับวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยสวมหน้ากากป้องกันด้วยนะนี่นะครับหันถูกด้านด้วยนี่สีเขียวนี่คือถูกด้านนะครับแต่ว่าเอาจริงๆถ้าเกิดใส่จริงๆเนี่ยมันต้องปิดจมูกเพื่อที่จะป้องกันอย่าง 100% แต่เข้าใจว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยกำลังให้สัมภาษณ์อยู่ก็เลยดึงหน้ากากลงมาหน่อยนึงนะนอกจากที่แถลงไปเนี่ยท่านก็ยังยืนยันนะครับว่ากระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรคและกรมแพทย์ทหารเนี่ยก็ร่วมกันทำงานอย่างเต็มที่นะครับทุกคนเนี่ยต้องผ่านเครื่องตรวจอยู่แล้ว
หากพบว่ามีใครมีไข้หรือว่าเข้าข่ายเนี่ยจะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลทันทีนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของการรับคนไทยกลับมาในประเทศเนี่ยก็ตามที่ให้สัมภาษณ์นะครับว่าตอนนี้ได้เตรียมแผนไว้หมดแล้วรอเวลาที่จะเคลื่อนย้ายโดยเครื่องบินพาณิชย์โดยจะเริ่มจากที่อู่ฮั่นก่อนนะครับแล้วก็เรื่องของคุณหมอเนี่ยก็จะส่งเจ้าหน้าที่เพื่อไปตรวจสอบด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นคำแถลงของนายกเพราะว่าตลอดช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงเช้าวันนี้แรงกดดันหนักที่สุดเนี่ยก็คือคำถามว่าเอ๊ะทำไมไทยไม่ส่งเครื่องบินไปรับคนไทยกลับมาสักทีหนึ่งค่ะนอกจากนี้นะคะในวันนี้ค่ะระหว่างการประชุมสภาค่ะนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ชี้แจงต่อที่ประชุมสภาในช่วงกระทู้ถามสดนะคะเกี่ยวกับเรื่องการระบาดของไวรัสโคโรนาเนี่ยแหละค่ะโดยระบุว่ารัฐบาลก็ได้ตั้งวอรูมเพื่อดูแลสถานการณ์ตั้งแต่วันที่3 มกราคมที่ผ่านมาแล้วมีมาตรการต่างๆรวมถึงการคัดกรองอย่างเคร่งครัดยืนยันว่าผู้ติดเชื้อในไทยทั้ง14คนเป็นคนจีนและเป็นคนไทยทั้งหมดเดินทางมาจากจีนค่ะขอให้มั่นใจว่าประเทศไทยสามารถควบคุมสถานการณ์ในประเทศได้ค่ะอันนี้ก็มาจากคุณสาธิตปิตุเตชะระหว่างการประชุมสภาวันนี้ค่ะครับ